มาก็เต็มที่ฟิตซ้อมมาก็เต็มกำลังนะคะแต่ที่ดูเหมือนจะคึกคักยิ่งกว่าเจ้าของก็คงเป็นเนี่ยค่ะเขี้ยวเงินนะคะอันนี้แฟนคลับเห็นตลอดเพราะคุณโตโน่โพสต์ภาพนะคะไซบีเรียนฮัสกี้สุดรักค่ะของหนุ่มโตโน่พาคินนะคะวันนี้ก็ตั้งใจพามาวิ่งเป็นเพื่อนกันซึ่งอันนี้เขาจะเป็นพันธุ์ที่ alert มากคุณการดาวิ่งไม่หยุดเลยนะคะในงานค่ะเจอเพื่อนอีกกว่า300ตัวเลยคึกคักมากนะคะงาน6ขาหมาพาวิ่งค่ะแม้ระยะทางวิ่งนะคะ 2.2 กิโลเมตรเท่านั้นแต่สำหรับเขี้ยวเงินค่ะคุณโตโน่บอกว่ายากแล้วก็ลุ้นกันไปนะคะเพราะก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อปีที่แล้วประสบอุบัติเหตุค่ะตกกรงขาหลังใช้การไม่ได้2ข้างนะคะเจ้าของเครียดมากค่ะรักษากายภาพบำบัดกันอยู่นานนับปีล่าสุดกลับมาเดินได้แล้วนะคะสนามที่คุ้งบางกระเจ้าก็ถือว่าเป็นการทดสอบกำลังกันหน่อยค่ะช่วงปีหลังมานี้นะคะคุณโตโน่กลายเป็นขาวิ่งประจำงานค่ะเคยวิ่งจนจบฮาล์ฟมาราธอนมาแล้วด้วยซึ่งแรงบันดาลใจสำคัญนะคะถ้าไปถามเนี่ยก็จะบอกว่ามาจากคุณตูนบอดี้สแลมนี่แหละเพราะว่าปีที่แล้วรู้ว่าคุณตูนเนี่ยจะออกวิ่งช่วยโรงพยาบาลบางสะพานตัวเองก็เลยรีบฝึกซ้อมไปช่วยวิ่งด้วยนะคะทุ่มเทจนวันนี้จะเรียกเขาว่าเป็นนักร้องนักวิ่งก็ได้แล้วค่ะผมคิดว่าพร้อมที่จะกระโจนหาตัวอื่นมากกว่าครับไม่น่าจะเป็นพร้อมวิ่งครับดูจากสภาพแล้วคือเขาก็ไม่เคยมางานไม่เคยเจอสุนัขเยอะขนาดนี้ครับก็เป็นครั้งแรกที่ต้องมาวิ่งกับเขานี่ไงครับนี่ผมเพิ่งมาเริ่มวิ่งเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าพี่ตูนใช่แล้วผมก็ไปซื้อรองเท้ามาใหม่แล้วก็มาวิ่งผมก็ไม่รู้ไม่ใส่ถุงเท้ารองเท้ากัดมันก็ได้ประสบการณ์ว่ามันก็ควรจะแบบมีการวอร์มมีการยืดรองเท้าก่อนไม่ใช่แบบซื้อมาแล้วใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับสำคัญนะครับแล้วก็พื้นด้วยถ้าเราวิ่งระยะไกลเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเป็นพื้นที่แบบมันนุ่มมากใช่ครับควรจะเป็นพื้นที่มันแบนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาลูกน้องก็อยากวิ่งแล้วลูกพี่ก็ให้สัมภาษณ์อยู่นะคะสำหรับคนรักสุนัขแล้วการได้เวลาใช้เวลาร่วมกันสำคัญที่สุดค่ะอย่างคุณผู้ชมพาออกไปวิ่งเล่นก็อาจจะได้สุขภาพทั้งคนทั้งสัตว์นะคะแต่เอาเข้าจริงแล้ว4ขาเนี่ยก็จะมีความสุขที่เจ้าของใส่ใจแล้วค่ะโอ้โหน่ารักนะตัวเล็กๆก็มานะคุณการดาขาสั้นอาจจะถึงเนาะถึงช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะมีงานแบบนี้ค่ะมาสมัครกันกว่า300คนนะคะก็เท่ากับ300ตัวค่ะหลายคนเป็นนักวิ่งอยู่แล้วมีเพื่อนวิ่งก็แก้เครียดอย่างคุณรัชชัยนะคะมาพร้อมนะคะพุดเดิ้ลวัย4 ปีเมื่อสักครู่อันนี้มาถึงคุณอีกคนนึงละเป็นจอนนี่ใช่ไหมคะเป็นสุนัขพันธุ์โกลเด้นล็อตไวเลอร์อายุ12 ปีค่ะอายุมากแต่ยังแรงดีนะคะนี่เป็นภาพความน่ารักที่อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาดูแลสุนัขของตัวเองให้มากขึ้นด้วยค่ะย้ายเขาอยู่กับเรานานๆนะครับเพราะว่าหมาเนี่ยปกติถ้ามันไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยมันจะเฉาแล้วก็มันจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับเวลาวิ่งกับหมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องพยายามดูมันนะครับแล้วมันก็พยายามดูเรานะครับก็จะดีกว่าสนุกกว่าปกติเราเป็นคนที่วิ่งอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็การที่เราปกติวิ่งอ่ะก็คือจะเห็นคนที่เขาพาน้องหมามาวิ่งเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าอยากจะพาหมาเรามาวิ่งบ้างส่วนใหญ่อ่ะหมาที่อายุเยอะอ่ะเขาจะความแอคทีฟอะไรเงี้ยจะน้อยลงจะนอนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะการที่เราหากิจกรรมให้เท่าทำอ่ะก็เหมือนกับช่วยทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงด้วยค่ะวิ่งการกุศล6ขาหมาพาวิ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่4แล้วค่ะโดยองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะคะครั้งนี้จะนำรายได้ไปจัดซื้อวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขจรจัดค่ะแล้วก็คืนความสุขนะคะแบ่งให้กับช้างด้วยได้อยู่ตามวิถีธรรมชาติค่ะก็นำโดยคุณโตโน่พาคินนี่แหละทูตองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกแห่งประเทศไทยนะคะ